จะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานมาหาทำจริงอีกนานมาจีบทุกทีที่เจอหน้ากันฮ่าเด้งระเบิดจริงเลยต้องมาเจออะไรแบบเนี้ยเนี่ยไม่ไหวนะพ่อจ๋าแม่จ๋าเด้งไม่เอาน้องนะเด้งก็บอกอยู่ว่าเด้งไม่เอาน้องพ่อกับแม่ทำให้เป็นข่าวหน้าหนึ่งตลอดเลยเดี๋ยวเด้งก็เป็นหมาหัวเน่าหรอกไม่ต้องเลยนะเด้งไม่ยอมอ่ะไงเด้งก็ยังไม่ยอมต้องให้เด้งโตก่อนต้องให้เด้งออกเรือนก่อน